เหมือนพอดแคสต์เลยเนาะมีไมค์ด้วย เริ่มแล้วครับอาจารย์ครับมาแล้วเนาะเจริญธรรมยามค่ำคืนกลับมาพบกันเช่นเคยนะช่วยเช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงก่อนวันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไรดีโอเคเนาะครับภาพเสียงโอเคครับอาจารย์ครับคุยกันเรื่องอะไรดีล่ะวันนี้มีคำถามครับอาจารย์ครับได้เลยถามคำถามก็ได้ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันนะกราบขอโอกาสค่ะคนที่มีปัญญาเฉลียวฉลาดทางโลกวิชาการความรู้ต่างๆเมื่อมาศึกษาธรรมะจะฉลาดรู้ได้เร็วได้เหมือนกับเรียนรู้ทางโลกหรือไม่คะมันวาสนาทางธรรมกับทางโลกเนี่ยต่างกันบางคนเนี่ยมันทางโลกคือทางโลกทางธรรมคือไม่เสมอกันบางคนเนี่ยมีความฉลาดทางโลกแต่พอมาปฏิบัติเนี่ยไม่ได้เลยนะก็มีเหมือนกันบางคนมีความฉลาดทางโลกด้วยนะแล้วก็มีนิสัยวาสนาทางธรรมด้วยนะมีเหมือนกันครับอาจารย์ครับปัญญาทางโลกกับปัญญาทางธรรมเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงครับอาจารย์ครับทางโลกเนี่ยคือเราใช้เรื่องทางกายภาพทางการพัฒนาทางกายภาพที่เขาผลิตรถผลิตยานอวกาศผลิตอะไรพวกเนี้ยเขาใช้สูตรทางที่เขาเรียนมานะมีสูตรหาพื้นที่นะแรงต้านแรงFอะไรเขาอะนะส่วนปัญญาทางธรรมเนี่ยมันเป็นปัญญาเป็นความฉลาดที่ไม่พาให้ตัวเองทุกข์ถึงแม้ว่าเราจะมีความรู้มากมีความรู้ทางโลกมากแต่เราไม่รู้จักศีลธรรมใช่ไหมเรียนเก่งมากเลยสมมติเป็นนักเรียนนักศึกษาโหเรียนเก่งมากเลยได้เกียรตินิยมแต่พาตัวเองวนเวียนไปสถานที่อโคจรนักเลงสุรานักเลงการพนันอย่างเงี้ยไปสถานที่ที่ไม่น่าปลอดภัยไม่น่าก็ไม่รู้จักคบเพื่อนอย่างเงี้ยไม่รู้จักว่าอะไรเป็นประโยชน์อะไรเป็นโทษในทางธรรมเนี่ยมันก็ยากบางคนมีความรู้มากแต่พอมาใช้ชีวิตไม่ได้นะคือชีวิตความสามารถในการใช้ชีวิตไม่มีเลยมันจะต่างกันทางโลกกับทางธรรมก็คือการใช้ชีวิตเนี่ยมันจะเป็นทางธรรมใช่ไหมครับใช่มันเป็นทางธรรมมันจะมีความเหมาะสมของการเวลาสถานที่อย่างเงี้ยนะของบุคคลความเหมาะสมการเคารพการให้เกียรติมันเป็นคล้ายๆกับวัฒนธรรมการเป็นอยู่นะความเชื่อที่ไม่ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์มันเป็นการดำเนินชีวิตที่แบบให้เราอยู่อย่างปราศจากโทษนะบางทีเรามีความรู้มากแต่เราก็เบียดเบียนคนอื่นได้มากอย่างเงี้ยเนี่ยที่มันต่างกันพอพูดถึงว่าการใช้ชีวิตนะครับอาจารย์ครับทุกวันนี้เด็กๆนะครับไม่มีเขาเรียกว่าอะไรครับไม่ไหว้ผู้ใหญ่อย่างเงี้ยครับคือพระอาจารย์มีคำแนะนำให้เด็กๆไหมครับมันเป็นวัฒนธรรมสมัยใหม่อย่างเราจะคุ้นชินนะพวกเราจะคุ้นชินกับการที่เด็กเคารพผู้อาวุโสทีนี้เด็กสมัยใหม่ที่โตขึ้นมาเนี่ยเขาก็ไปเจอผู้ใหญ่ที่ไม่น่าเคารพก็มีเหมือนกันเขาก็เลยทำความรู้สึกมันเป็นอีกแบบหนึ่งอาจจะไม่เหมือนกันนะมันแล้วแต่การศึกษาในแต่ละการเกี่ยวข้องเชื่อมโยงนะมันพูดยากอยู่ของพวกนี้นะบางทีเขาเติบโตมาในที่เขาสอนว่าเสมอกันมันเป็นรายละเอียดของชีวิตของสังคมนั้น
นะยังพวกเราก็อยู่กันโดยเคารพอาวุโสอย่างนี้ใช่ไหมพระ ครับ มีอาวุโสนะบางคนก็มีคุณวุฒิยกขึ้นนะมันเป็นความเหมาะสมที่เย็นตานะเป็นความแบบคนที่เห็น คนที่ได้รู้จักรายละเอียดเนี่ยมันก็มีความสวยงามในการเป็นอยู่นะแต่คนมันโฟกัสไม่เหมือนกันนะบางคนก็โฟกัสในสิ่งปลูกสร้างอย่างเงี้ยนะสิ่งปลูกสร้างถาวรนะติดแอร์ตอนเด็กบ้านไม่มีแอร์ใช่ไหมเป็นความฝันของเด็กๆหลายๆคน ที่บ้านต้องติดแอร์เพราะแอร์มันเย็นสบายนะบ้านใครมีแอร์ก็ไปเล่นบ้านเพื่อนนั่นแหละ นะมันโฟกัสไม่เหมือนกัน เรื่องรายละเอียดของการดำเนินชีวิตวัฒนธรรมประเพณีเนี่ยมันไม่ตายตัว แล้วแต่เรายุคไหนเจออะไรเรียนรู้อะไรนะแต่ต้องอาศัยสติปัญญาในการเรียนรู้ในการดำเนินไปนะสติปัญญาในการเรียนรู้ไปให้มันรู้จักสมัยนั่นแหละรู้จักการเวลารู้จักบุคคล รู้จักว่าอะไรเป็นประโยชน์รู้จักว่าอะไรเป็นโทษมันก็ต้องอาศัยการเข้าไปเรียนรู้นั่นเองนะแล้วการที่เด็กไม่เคารพผู้ใหญ่มันมีข้อเสียไหมครับพระอาจารย์ครับเด็กไม่เคารพผู้ใหญ่ก็ไม่น่ารักนะคนที่เขามีอาวุโสเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเด็กคนนี้แบบไม่น่ารักก็ไม่อยากจะเกื้อกูลอย่างเงี้ยมันก็ขาดมีความรู้สึกที่แบบอาจจะไม่อยากจะเกื้อกูลบางสิ่งบางอย่างนะแล้วถ้ายิ่งมาศึกษาทางธรรมแล้วครับยิ่งจะเป็นยังไงครับอาจารย์ครับเด็กคนนั้นธรรมะนี่ต้องเรียนรู้สิ่งนี้ถ้ามาศึกษาทางธรรมะต้องเรียนรู้สิ่งนี้เลยนะเวลาที่เราเข้าไปศึกษาเราก็เป็นเมื่อก่อนเราเคยอยู่ในสังคมที่ไม่มีการต่อสู้นะเมื่อเราทุกคนต่างต่อสู้ทุกคนต่างเอาตัวรอดมันก็เลยมีอัตรามีความสำคัญตัว แต่พอเราเข้ามาศึกษาเราก็ต้องรู้จักเรียงลำดับความสำคัญมันถึงจะเกิดประโยชน์ในการศึกษานะอันดับแรกเลยเราต้องเคารพครูเคารพอาจารย์นะเมื่อเคารพครูเคารพอาจารย์เสร็จเราต้องเคารพคนที่เขาอยู่ก่อนเรานะมีความเคารพนะคนที่เขาอยู่ก่อนเราถึงแม้ว่าเรามีบางอย่างที่มีไอเดียที่ดีก็ตามแต่ในการเป็นอยู่เราก็ต้องเรียกว่าให้ความเคารพเรียงลำดับความสำคัญให้ถูกนะความเคารพความนอบน้อมเพราะว่าใจที่นอบน้อมใจที่ละเอียดเนี่ยมันถึงจะเกื้อกูลต่อการศึกษาธรรมะขั้นละเอียดมันจะเกื้อกูลกันเลยเราอาจจะเคยได้ยินครูบาอาจารย์ท่านพูดว่าเมื่อเราขัดข้างในดีแล้วมันก็จะรองรับภายนอกท่านก็สอนให้เราก็มาขัดภายในใช่ไหมมันแสดงออกมาอย่างนั้นท่านก็เลยคอยชี้คอยบอกคอยตักคอยเตือนกับนมัสการพระอาจารย์กับผมเห็นกระแสอารมณ์ที่มันส่งเข้ามาแล้วใจไปหลงยึดเป็นจริงเป็นจังพอรู้ทันก็ไม่ได้ทำอะไรคล้ายๆใจกลับเป็นใจส่วนความปรุงแต่งก็เป็นส่วนความปรุงแต่งไม่ปะปนกันครับใจที่สงบตรงนี้เรียกได้ว่ามันคือใจพระนิพพานได้หรือไม่ครับพระอาจารย์เราไม่ต้องไปสรุปเอาเองเนาะเราแค่เรียนรู้ในการละนะใช้ได้แล้วแต่เราไม่ต้องไปสรุปว่ามันคือสิ่งนั้นไม่ต้องไปสรุปเว้นไว้นะเอาแค่รู้แล้วก็ละไม่ต้องเข้าไปสรุปเพื่อให้ชื่อให้คะแนนให้ความเห็นกับมันเนาะพระอาจารย์ครับใจของผู้ที่เป็นพระอริยเจ้าหรือว่าเข้าสู่พระนิพพานนี่เป็นยังไงครับพระอาจารย์ครับท่านจะรู้จักว่าอะไรเป็นประโยชน์อะไรเป็นโทษนะท่านจะรู้ท่านจะสามารถเรียนรู้ได้นะท่านจะยอมรับ
เรื่องการเรียนรู้ตามเหตุผลที่ตรงต่อความจริง โดยเฉพาะสิ่งที่จะเป็นประโยชน์นะท่านจะมีความรู้ที่ว่ารองรับเหตุผลที่ตรงต่อความจริงนะแล้วก็รองรับกับพระสัทธรรมได้นะถ้าว่าเป็นธรรมปุ๊บท่านก็จะเอาธรรมเลยลงเป็นธรรมเห็นว่าเป็นประโยชน์นะเป็นส่วนรวมนะความโลภท่านก็จะเบาบางลงความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธก็เบาบางลงความหลงท่านก็สามารถเปิดใจในการเรียนรู้ในการพัฒนาศักยภาพของตนได้นะพระอริยเจ้าเนี่ยท่านจะไม่ค่อยให้คะแนนใครไม่ค่อยยุ่งเรื่องใครท่านจะหันกลับมาเฝ้าสังเกตใจตัวเองเห็นโทษของความโลภเห็นโทษของความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธเห็นโทษของความเห็นผิดแล้วก็สนใจในการพัฒนาตนเองในปัจจุบันขณะไม่ให้ใจมันวนไปในเรื่องอดีตเรื่องอนาคตครับพระอาจารย์ครับพระอริยเจ้าเนี่ยมันมีทั้งหมด4ขั้นใช่ไหมครับพระอาจารย์ครับแล้วแต่ละขั้นเนี่ยจิตใจของท่านเป็นยังไงบ้างครับพระอาจารย์ก็ละเอียดไปนะอย่างขั้นต้นผู้เห็นทางเนี่ยก็เริ่มเห็นว่าความโลภความโกรธความหลงเนี่ยเป็นโทษแล้วนะเมื่อเป็นโทษแล้วท่านก็เว้นละเมื่อใจที่ท่านเว้นละออกไปได้ก็เป็นพระสกิทาคาก็ละเอียดขึ้นไปอีกนะแต่ท่านยังมีอัตตามีตัวตนอยู่ยังมีราคะปฏิฆะอยู่นะเมื่อท่านบำเพ็ญไปจนจิตเข้าสู่พระอนาคาเนี่ยท่านก็จะเป็นอัตตาละเอียดนะคำว่าราคะกับละเอียดเนียนนะก็อัตตาจนพ้นไปนะความสำคัญนะความยึดถือในตนในความรู้ตนนะทำลายอวิชชามันเบาบางไปความโลภความโกรธความหลงเห็นแล้วก็เว้นพอเว้นแล้วละออกมาเว้นค่อยๆขาดไปค่อยๆเบาไปนะถ้าพูดทางโลกก็คือท่านไม่มีทุกข์ใช่ไหมครับพระอาจารย์ครับทุกข์ก็เบาบางลงนะทุกข์ก็เบาบางลงวางอะไรลงง่ายอย่างเงี้ยใจที่แบบเมื่อก่อนก็โกรธนานแต่พอใจเราฉลาดแล้วมันก็เริ่มโกรธไม่นานโกรธแล้วก็ให้อภัยเป็นมันก็เคลียร์เรื่องราวที่ค้างคาอยู่ในใจออกไปได้เร็วอยากขอโอกาสเมตตาพระอาจารย์เล่าตรงที่ว่าตอนที่พระอาจารย์หลงแล้วไปสอนพระรูปอื่นนะครับพระอาจารย์ครับคือมันเป็นกำลังของสมาธิที่ทำให้เราเชื่อไปเองว่าเรามีความรู้พิเศษจิตสงบระงับไม่มีอดีตมันสู่มันหาทุกข์ไม่เจอนะพอเราเห็นอย่างนั้นใจมันเป็นอย่างนั้นบวกกับเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นด้วยบวกกับได้ยินสิ่งที่คนอื่นไม่ได้ยินด้วยนะมันก็เลยสำคัญตัวเองว่าเราต้องบรรลุธรรมะขั้นใดขั้นหนึ่งนะเมื่อเราสำคัญว่าเราบรรลุแล้วนะเมื่อเรายังมีความสำคัญอยู่มันก็ยังบีบคั้นด้วยตัณหามันก็ยังมีตัณหาคอยผลักดันเรานะให้เราอยากไปบอกเพื่อนคนที่เขายังไม่รู้บางทีเราก็ไม่ได้ดูภาชนะเขาคือไม่ฉลาดในบุคคลนั่นเองบางทีก็พูดผิดการบางทีก็พูดผิดสถานที่บางทีก็พูดผิดมันก็เกิดประสบการณ์ที่มันไม่บริสุทธิ์ก็เลยเรียนรู้มันเป็นอย่างนี้นะมันจะไม่มีเราไม่มีเขาความบริสุทธิ์เนี่ยไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีความบีบคั้นนะถ้ายังมีความบีบคั้นถ้ายังมีคำว่าดีกว่าเหนือกว่าอยู่ยังไม่พ้นอัตตาต้องอาศัยบทเรียนนะตัวนี้ครับพระอาจารย์ครับถ้าเราถูกเข้าใจผิดเราต้องทำยังไงครับพระอาจารย์ยกตัวอย่างเป็น2 กรณีครับพระอาจารย์ครับกรณีที่1เขาหาว่าเราไปขโมยของเขาครับพระอาจารย์ทั้งที่เราไม่ได้ทำครับกรณีที่2
เขาหาว่าเราไปนินทาเขาครับ ทั้งที่เราไม่ได้ทำครับ จากตัวอย่างทั้งสองข้อดังกล่าวมีวิธีจัดการแก้ไขกันแตกต่างกันยังไงครับพระอาจารย์ครับ มันเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย ว่าคนที่เขาโจทย์เราเนี่ย คือใครด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนในครอบครัวเนี่ย เราก็จำเป็นจะต้องพูดให้เขาฟังนะเขาให้ได้พูด ให้เขาฟัง เขาจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย จะเข้าใจหรือไม่เข้าใจอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่อยู่ไกลและเขาโจทย์โดยที่เขาไม่ได้รู้จักนะและเราไม่ได้ทำอย่างเงี้ย ความจริงเราก็รู้อยู่กับตัวเองว่าเราไม่ได้ทำนะก็มันจะเป็นต้องไปอธิบายอะไรนะเหมือนกัน แต่ใจมันอยากให้เขาเข้าใจเราครับพระอาจารย์ครับ มันมีความรักษาตัวไง ความหวงแหนตัว ความรักษาตัว ไม่อยากให้คนอื่นเข้าใจเราผิดไป แต่ในความเป็นจริงเราก็เคยเข้าใจคนอื่นผิดอ่ะนะมันก็เป็นธรรมดา เพราะเวลาที่เราโตขึ้นเราจะเลิกแคร์ความรู้สึกของคนอื่นนะแล้วที่เราเติบโตขึ้นเราจะมองว่าทุกคนต้องรับผิดชอบตัวเองอ่ะนะผิดก็ต้องว่าตามผิดถูกก็ต้องว่าตามถูกคือการกระทำนะเป็นตัวบ่งบอกนะ แล้วเราจะแก้อาการนี้ได้ยังไงครับพระอาจารย์ครับ ก็เรียนรู้ไงเรียนรู้แล้วก็ยอมรับตามความจริงว่าบางทีโลกมันก็บังคับให้ใครเข้าใจอะไรก็ไม่ได้เขาจะเข้าใจอะไรก็เรื่องของเขานะเหมือนเราเคยชอบใคร หรือเราเคยไม่ชอบอะไรใครบ้างไหมอย่างเงี้ยแล้วเราจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงปรับปรุงอะไรเขาได้ไหมเหมือนกันเลย พอเราย้อนกลับปุ๊บเราก็ไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงอะไรเขาได้เลยนะเขาก็ไม่สามารถมาเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยเพราะว่ามันเป็นไปตามพฤติกรรมของคนเองของแต่ละคนเองแต่ละตนของตนเองนะกับนมัสการครับพระอาจารย์บุญอะไรที่ส่งผลให้เราได้บวชได้ปฏิบัติธรรมครับ คนที่เห็นโทษของราคะเห็นโทษของวัฏฏะเรียกว่าผู้เห็นโทษในวัฏฏะเห็นโทษของราคะเห็นความทุกข์ที่มันกระเทือนใจที่เรามองหาที่พึ่งไม่เจอก็เรียกว่าเป็นความฉลาดทางจิตที่เริ่มแสวงหาที่พึ่งไม่เจอจะพึ่งอะไรก็ทุกข์กังวลหวาดกลัวหาที่เกาะหาที่พึ่งไม่ได้เลยนะก็เริ่มมองหาที่พึ่งก็เลยได้เห็นนักบวชเห็นพระอริยะเจ้าทั้งหลายใจก็น้อมไปรู้สึกเย็นใจรู้สึกปลอดภัยรู้สึกเข้าใกล้รู้สึกสุขใจรู้สึกเย็นใจนะทาง แต่คนเรามันมีหลายประเภทครับพระอาจารย์ครับ หือ แต่ละประเภทเนี่ย บางคนก็ชอบฟังธรรมบางคนก็ไม่ชอบฟังธรรมครับ หือ อันนี้คือเขาทำบุญหรือว่าทำอะไรมาแต่ละคนมีบุพกรรมยังไงครับพระอาจารย์ จริตนิสัยต่างกันนะแล้วก็เหมือนเราตอนเด็กๆมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยอ่ะเด็กเราก็ไม่ได้สนใจโตขึ้นก็เรียนรู้กระจ่างแล้วก็แล้วแต่คนนะมันเข้าไปมันเป็นการเรียนรู้ของความจริงของโลกเนี่ยคือทัศนคติของคนมันต่างกันนะบางคนก็ชอบปฏิบัติบางคนก็ชอบทำพิธีใช่ไหมบางคนก็ชอบฟังธรรมแล้วแต่คนใจคือความยินดีของแต่ละคนมันต่างกันโลกก็เลยเป็นอย่างเงี้ยเป็นสากลแบบแล้วแต่ใครชอบอะไรคนชอบร้องรำทำเพลงคนชอบเล่นการพนันคนก็หมุนไปตามเรื่องราวของใครของมันคนชอบปฏิบัติธรรมก็ไปอยู่ที่มันกันดารหน่อยออกจากที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสที่ใดมีทรัพย์ที่นั่นมีโจรนะถ้าไม่มีทรัพย์เสียอย่างแล้วก็แล้วไป เป็นอย่างนั้น
พระอาจารย์ครับ ถ้าลูกสมมติว่าเราเนี่ยปฏิบัติธรรมนะครับ ทีเนี้ยพ่อแม่ไม่ได้ปฏิบัติธรรม อือฮึ แต่ว่าพ่อแม่ป่วยใกล้จะตาย แล้วก็เราเอาธรรมะไปเปิดให้ฟังเนี่ยมันเป็นผลดีผลเสียยังไงครับอาจารย์ครับ ก็ได้สร้างโอกาสให้ท่านศึกษานะให้ท่านได้ฟังบ้าง แต่ก็ต้องดูท่านด้วยนะ ท่านบอกเอาอะไรมาเปิดเนี่ย ทะเลาะกันอีกนะแต่ถ้าท่านมีนิสัยวาสนาอยู่ท่านก็ได้รับประโยชน์สูงสุดเหมือนกัน ครับนะได้ยินได้ฟังได้เห็นทางเหมือนกัน เพราะเวลาคนที่ใกล้ตายเนี่ย หาที่พึ่งจริงๆคือไม่รู้จะพึ่งอะไร สลัดออกหมดอะงานเงินสลัดทุกอย่างออกแล้วก็จะพึ่งอะไรดีวะมันจะงงช่วงนั้น เวลาฟังธรรมก็จะแจ่มชัดจิตไม่ฟุ้งซ่านเป็นอารมณ์ แต่ถ้าคนที่ไม่เคยได้ให้ทานรักษาศีลมาก่อนเลยเนี่ยก็ยากหน่อยนะมันจะมืดปิดสนิทไปเลย ถ้ามีความเห็นผิดไปด้วยนะก็ไม่สามารถรองรับศักยภาพในการเรียนรู้ได้ด้วยนะ แสดงว่าต้องศึกษาในระหว่างที่เรายังมีพละกำลังอยู่ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ ใช่แล้ว พระอาจารย์ครับถ้าหากว่าเราต้องการพิสูจน์บาปบุญนะครับ เราต้องพิสูจน์ด้วยวิธีใดครับ จิตตภาวนาของตัวเองนี่แหละนะเพราะว่าถ้าใจที่หยาบมันก็ไม่สามารถรองรับความรู้ที่ละเอียดได้ มันต้องเกิดจากกระบวนการขัดเกลาจิตใจตัวเองนะหลายคนได้มาฝึกตัวเองเนี่ย ก็เกิดความรู้เราคนหนึ่งธรรมะเมื่อก่อนเนี่ยไม่เอาเลยไม่รู้เรื่องเลยนะต้านด้วยเถียงด้วยไม่เอาด้วยนะแต่พอได้มีโอกาสมาฝึกฝนอบรมข่มจิตข่มใจมันกลับรองรับได้นะถ้าเราอยากจะพิสูจน์ธรรมะขั้นใดก็ตาม การปฏิบัตินี่แหละจะช่วยให้เราประจักษ์แจ้งเห็นจริงได้ด้วยตนเองนะทุกขั้นเลย เพราะว่าโลกปัจจุบันตอนนี้ครับพระอาจารย์ครับ คนทำดีไม่ได้ดีครับ คนทำชั่วได้ดีครับ อันนี้มันเห็นตรงไหมครับหรือว่าเห็นผิดครับอย่างนี้ครับ มันเป็นความเห็นลำเอียงเข้าใจผิดไปเองคือมาตรฐานของความดีอาจจะเข้าใจต่างกัน เหมือนวันก่อนพูดเรื่องเขาอายัดเงินของแก๊งคอร์เซนเตอร์ 6,000 ล้านใช่ไหม6,000 ล้านเขาบอกว่าโอ้มันหากินง่ายจังเลยเนี่ยมันทำชั่วแต่ทำไมมันรวยจังเลยเห็นไหมถ้าเรามองแค่ภาพนะแต่ถ้าเรามองดูชีวิตจริงๆอ่ะนะเรามองตามดูชีวิตจริงๆมันก็มีความกลัวนะมีความกลัวมีความหวาดระแวงนะเขาเลยต้องเอาไปทำหลายๆอย่างนะแม้แต่เขาจะเอาเงินไปให้ลูกก็ตามสมมติเอาเงินไปให้ลูกเขาก็เงินนี้มันเป็นเงินบาปเงินร้อนนะเขาก็จะบอดเอาไปใช้เงินในทางที่ทำร้ายตัวเองได้นะคือไม่ฉลาดในการพัฒนาตัวเองนะเมื่อดูระยะยาวไปเรื่อยๆนะสุดท้ายโดนจับสุดท้ายนะโดนจับถูกอายัดดูตรงไหนบางทีเราเห็นว่าเขามีทุกอย่างแต่บางทีเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วภายในใจเขาเนี่ยสะสมเรื่องราวอะไรไว้เราไปตามดูไม่ได้เราต้องมาดูว่าถ้าเราตั้งอยู่ในกรรมที่เป็นฝ่ายกุศลเนี่ยเราจะรู้ด้วยตัวเองเลยว่าความปลื้มใจมันจะมีความภูมิใจในการดำเนินชีวิตของตัวเองนะสำคัญอยู่นะกับคนที่มีความกลัวในการดำเนินชีวิตนะการดำเนินชีวิตแบบสุจริตกับทุจริตเนี่ยการดำเนินชีวิตเนี่ยต่างกันนะโลกก็ต่างกันโลกภัยก็ต่างกันแม้แต่บริวารก็ต่างกันอาจารย์ครับคนที่มีร่างกายเป็นมนุษย์ครับแต่จิตใจเนี่ยเป็นเดรัจฉานเนี่ยมีไหมครับ
มี เป็นลักษณะยังไงครับอาจารย์ครับ จิตใจเป็นสัตว์เดรัจฉานก็คือไม่มีความเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน มีแต่ความมืดแล้วก็พร้อมที่จะเอาเปรียบเขาขอให้ตัวเองรอดไม่มีความเห็นอกเห็นใจใครเลย ใจจะมืดบอดสามารถทำอะไรได้สามารถเบียดเบียนคนอื่นได้แบบไม่มีความรู้สึกอะไรเลยแบบหยาบช้าคนหยาบช้าคนแบบไม่รู้ถึงความเป็นมนุษยธรรมนะ ที่เขาเป็นอย่างนั้น เพราะว่าเขาไม่เชื่อในบุญในบาปนะครับอาจารย์ครับ คือภูมิยังไม่พร้อมในการรองรับธรรมะคือยังไม่มีคุณธรรมนั่นเองใช่ก็ต้องก็คือมันพัฒนาไปจนกว่าจะเป็นมนุษย์ที่จะเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์เนี่ยจะต้องมีความกตัญญูอยู่ในจิตใจนะความกตัญญูนี่คือรู้จักสิ่งที่เกื้อกูลประโยชน์ต่อชีวิตรู้จักคุณของบิดามารดารู้จักคุณของอาหารคุณของน้ำคุณของที่อยู่อาศัยนะเมื่อมีความกตัญญูรู้จักคุณของสิ่งเหล่านั้นแล้วเนี่ยเราจะมีความอดทนมีความรับผิดชอบเราจะไม่ทำให้สิ่งนี้มันเสื่อมถอยไปรักษาไว้ได้นะยิ่งกว่านั้นนะมีน้ำใจคือมีทานมีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นได้คนที่จะสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้เนี่ยเป็นคนที่มีใจสูงนะเพราะโดยธรรมดาเนี่ยคนเรามันพอๆกันพร้อมที่จะแบบเอาตัวรอดกันนะอย่างการฝึกฝนเรื่องทานเรื่องอะไรเนี่ยมันก็เป็นการสร้างเหตุให้ใจในการพัฒนา จากมนุษย์เป็นมนุษยธรรมจากมนุษยธรรมพัฒนาเป็นพระอริยะนะเป็นผู้มีชีวิตอยู่อย่างประเสริฐพระอริยะคืออยู่โดยปราศจากโทษนะไม่เบียดเบียนตนเองแล้วไม่เบียดเบียนผู้อื่นแล้วเป็นอย่างนั้นอาจารย์ครับความกตัญญูต่อบิดามารดานะครับบางครั้งเราก็ช่วยท่านครับบางครั้งเราก็ช่วยท่านไม่ได้อย่างนี้เรายังกตัญญูอยู่ไหมครับความกตัญญูคือรู้จักคุณอันดับแรกรู้จักคุณเราจะตอบแทนคุณได้ก็ต่อเมื่อเราพร้อมเหนือไหมมันก็มีบางครั้งที่เรายังไม่พร้อมเพราะว่ากำลังในการดูแลยังไม่ถึงมันก็มีนะมันเป็นไปตามขั้นของมันแต่อย่างแรกเลยจะติดอยู่ว่าแบบเราแบบจะต้องแบบดูแลท่านอย่างเงี้ยท่านเคยดูแลเราต้องดูแลท่านตอบอย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นความรู้สึกนั้นแต่แม้ว่าเราจะอาจจะยังทำได้ไม่เต็มที่ก็เป็นไปตามไม่ถือว่านี่คือเป็นไปตามขั้นของมันตอนที่เราเป็นเด็กแล้วลึกขึ้นได้จะไปทำงานมันก็ผิดการอีกนะก็ต่อเมื่อแบบเราสามารถแบบคนที่แบบเป็นลูกที่ประเสริฐคือสามารถดูแลคุ้มครองบิดามารดาได้ลูกก็มีหลายประเภทนะลูกที่พาพ่อพาแม่ไปคุกไปตารางนะลูกที่สร้างแต่เรื่องสร้างแต่ปัญหานะลูกที่รักษาชื่อเสียงวงตระกูลไว้ได้เชื่อฟังกับลูกที่ประเสริฐนะลูกที่ประเสริฐเขาเรียกว่าอภิชาติบุตรนะเรียกว่าลูกที่เป็นพระอริยะทั้งหลายอย่างเช่นพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยเป็นอภิชาติบุตรคือเป็นที่พึ่งนะให้กับบิดามารดาได้ให้กับสรรพสัตว์ได้แล้วก็ทานครับอาจารย์ครับบางครั้งเราก็มีสตังค์จะทานครับแต่บางครั้งเราไม่มีครับมันไม่ได้เกี่ยวกับเงินนะทานเนี่ยมันเป็นความเห็นใจเราอยากจะช่วยเหลือเขาเนี่ยโหน้ำใจมันมาก่อนละจะช่วยยังไงได้บ้างเราดูในกระเป๋าปุ๊บเรามีเท่านี้เอาเท่านี้นะเราจะบอกครั้งที่เราเริ่มต้นในการบำเพ็ญเนี่ยเราเริ่มต้นจากคนที่เป็นคนทุกข์ขตะเหมือนกันนะเราเนี่ยไม่เคยให้ทานรักษาศีลมาเลยแต่พอเห็นว่าชีวิตของเราเนี่ยทุกอย่างแสนสาหัสนะตอนนั้นมันมีวัดนะมีวัดมีปิดทองพระพุทธรูป
มีเงินบาทเดียวนะทางวัดเขาก็ไม่ได้ว่าจะต้องมีมากหรือมีน้อยนะก็ไปบูชาแผ่นทองมาแผ่นหนึ่งแล้วก็อธิษฐานนะอธิษฐานให้เราแบบตั้งหลักได้ ให้เราแบบไม่จมอยู่ในทุกข์จุดเริ่มต้นคือประมาทไม่ได้เลยแม้แต่เราไม่มีเงินแต่ใจเราอยากดีอ่ะใจที่น้อมไปทางดีเนี่ยก็เป็นกำลังที่แบบให้เราแบบยกใจตนเองขึ้น หากว่าเราใช้กายเป็นทานก็ได้ใช่ไหมครับอาจารย์ครับช่วยเหลือผู้อื่นก็ได้นะเขาก็ไปทำงานไงเรื่องของพระพุทธเจ้าท่านก็ไปทำงานได้ตังมาแล้วก็ไปซื้อเข็มแล้วก็ไปถวายงานกฐินประวัติพระพุทธเจ้าจุดเริ่มต้นในการประพฤติในการแบบพัฒนาแบบยกระดับใจตัวเองขึ้นขอโอกาสครับอยากทราบนิยามคำว่านักเลงสมาธิของพระอาจารย์ครับขอบคุณครับนักเรียนสมาธิก็ชำนาญมีความชำนาญในการทำสมาธินั่งสมาธิได้3 ชั่วโมง5 ชั่วโมง8 ชั่วโมงนั่งได้ตลอดคืนนักเรียนสมาธินะใช่ทางพ้นทุกข์ไหมครับพระอาจารย์ครับเป็นอุบายในการฝึกใจตนเป็นส่วนหนึ่งไม่ใช่ทั้งหมดการฝึกเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งไม่ใช่ทั้งหมดก็บางคนหมายเอาว่าต้องนั่งให้ได้7 วันนี้ครับก็เป็นส่วนหนึ่งในการฝึกยังคนที่ยังไม่ถึงปัญญาที่อุดมก็ต้องหมายไว้ก่อนก็อาศัยบทเรียนไปแล้วก็ขี้คายออกเองเราต้องแบบเชื่อไปก่อนแล้วก็มาเห็นว่าเราเชื่อผิดนี่หว่า ถึงจะเห็นโทษของความคิดเห็นตัวเองนะกับสาธุค่ะพระอาจารย์ความรู้สึกตัวทำให้เราเห็นทุกข์และตรงนี้คือจุดเริ่มต้นของสัมมาทิฏฐิใช่ไหมคะใช่แล้วพูดถึงสัมมาทิฏฐิครับพระอาจารย์สัมมาทิฏฐิเป็นยังไงครับพระอาจารย์ครับความเห็นชอบนะความเห็นที่ปราศจากอคติไม่ลำเอียงเพราะรักไม่ลำเอียงเพราะกลัวไม่ลำเอียงเพราะหลงไม่ลำเอียงเพราะความโง่เขลามีใจที่เป็นกลางสามารถเปิดใจในการศึกษาได้ขอความรู้ครับทำไมการฝึกอานาปานสติถึงจะคิดทำงานจิตมาอยู่กับลมตลอดเหมือนคนง่วงนอนจะแก้ยังไงครับพระอาจารย์ทำงานอยู่แล้วง่วงนอนเนี่ยนะเขาบอกว่าเขาทำงานอยู่ครับแต่จิตเขามันมาอยู่กับลมตลอดแล้วมันก็เกิดอาการง่วงนอนครับเปลี่ยนอิริยาบถนะนอนน้อยไปหรือเปล่า นะมันทำงานเวลาคนที่แบบพักผ่อนมันจะวันนี้อีกอย่างหนึ่งนะที่ว่าเป็นมันเข้าสมาธิก็เป็นอีกแบบหนึ่งคือมันจะเข้าสมาธิอย่างเดียวเลยมันจะแบบล็อกอย่างเดียวเลยนะก็มีเหมือนกันนะแต่ว่าเราทำงานแล้วมันจะไปล็อกอย่างเงี้ยนะเราเปลี่ยนอิริยาบถแล้วนะแล้วก็ฝึกความรู้สึกตัวให้มากนะฝึกความรู้สึกตัวให้มากเปลี่ยนอิริยาบถเดินจงกรมเนี่ยจะช่วยได้สำหรับคนที่แบบมันง่วงนะง่วงเวลาเกิดตัณหาสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์พยายามมีสมาธิอยู่ในสัมมาสติและอานาปานสติค่อยๆหายใจเข้าออกไม่ว่าคิดอะไรพยายามนำความระลึกมาที่ลมหายใจเข้าออกเพื่อวางตัณหา
ละความทุกข์จากอุปาทานคลายกำหนัดละทิฏฐิมีแค่นี้ครับอาจารย์ครับน่าจะเป็นประโยคบอกเล่าครับกับพระอาจารย์ขอพระอาจารย์อธิบายตนเป็นที่พึ่งแห่งตนทั้งทางโลกและทางธรรมจุดต่างที่สำคัญอยู่ตรงไหนในการใช้ชีวิตประจำวันกับสาธุครับ เวลาที่เราพึ่งตัวเองได้แล้วเราก็ไม่สงสัยในธรรมไม่สงสัยพระพุทธเจ้าไม่สงสัยคำสอนของพระเจ้าไม่สงสัยพระอริยสงฆ์เรามีกำลังสติปัญญาเพียงน้อยนิดยังพอรู้พอเห็นได้ก็เลยถึงความพึ่งตัวเองได้โดยสมบูรณ์ไม่ต้องไปรอถามใครสามารถรู้ได้ด้วยตนเองเลยนั่นแหละเรียกว่าตนถึงที่พึ่งแห่งตนถ้าคนปฏิบัติธรรมแล้วเขาบรรลุธรรมแต่เขาไม่อยากบวชเพราะเขาสามารถบวชเป็นฤาษีอยู่แบบสันโดษได้ไหมครับพระอาจารย์สาธุครับการบรรลุธรรมเนี่ยเราบรรลุธรรมของใครถูกไหมถ้าเราบรรลุธรรมของตัวเองมันก็ไปตามความคิดตัวเอง เราบรรลุธรรมของฤาษีแล้วก็ไปตามฤาษีแล้วแต่เราจะไปบรรลุธรรมของใครแต่ถ้าเกิดว่าเราไปบรรลุธรรมของพระพุทธเจ้าเราก็จะมีใจน้อมไปในการเดินตามพระพุทธเจ้าบางคนก็บรรลุธรรมไปแล้วก็แบบบูชาเทพเจ้าไงไปบรรลุธรรมของเทวดาพูดภาษาเทพได้ด้วยอย่างเงี้ยเขาก็ไปของเขาแหละแล้วแต่เขานะอย่างเราพูดอยู่เนี่ยเราก็เดินตามพระพุทธเจ้าถึงกับออกบวชก็เราเห็นตามเนกออกไหมเราเห็นด้วยกับทางที่ท่านชี้อย่างเงี้ยนะถ้าเขาไม่เห็นด้วยกับเราก็เรื่องของเขา มันเรื่องของเขาเขาเห็นของเขาอย่างนั้นเนกออกไหมอย่างของเราก็ไปของเราอย่างเงี้ยมันแล้วแต่ใครถึงอะไรนะใครมีอะไรเขาย่อมแสดงสิ่งนั้นนะน้อมกราบองค์พระอาจารย์ครับการที่จะได้รู้ว่าคนนั้นมีศรัทธาเป็นแบบไหนครับพระอาจารย์อยากรู้ใครมีศรัทธาไม่ทราบเหมือนกันครับอาจารย์ ถ้าตัวเองรู้ตัวเองก็พอแล้วอย่าไปอยากรู้คนอื่นเลยนะรู้ตัวเองก็พอแล้วอย่าไปตามรู้คนอื่นเลยนะ ครับครูบาครับผมไม่ต้องการกามราคะซึ่งผมก็แทบจะไม่มีแฟนซึ่งผมก็แทบที่จะไม่มีแล้วแต่แฟนยังต้องการอยู่ครับจะวางจิตอย่างไรครับในข้ออื่นๆผมผ่านได้โลภโกรธหลงเบาวางแล้วผมฝึกอานาปานสติแต่แฟนไม่เอาทางนี้เลย
ผมจะไปบวชแต่ห่วงที่เขามีหนี้สินพอสมควรครับ ลูกก็ยังไม่โตครับ ผมจะปฏิบัติจนบรรลุธรรมได้อย่างไรครับ มันก็มีเครื่องกังวลไงถ้าเรียกว่าปริโภทคือเครื่องกังวลนะเมื่อเราเห็นธรรมเราจะเห็นด้วยตัวเองว่าเมื่อไรก็ตามนะที่เราไปพัวพันติดอยู่ในสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้มันเป็นทุกข์นะก็จะเริ่มเรียนรู้ในการวางออกนะแต่บางคนก็ติดอย่างที่ว่านั่นแหละมันเป็นกรรมวิบากของเขานะของใครของมันนะก็ขอให้ตั้งอยู่ในความเป็นสุจริตก็ใช้ได้อยู่ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีประพฤติตนอยู่ในกรอบของศีลธรรมอยู่ในความประพฤติตนที่สุจริตก็ใช้ได้ในการดำเนินชีวิต คนที่ไม่เคยผ่านการภาวนาแบบเข้มงวดแต่สามารถเรียนรู้ทุกข์ได้แบบไม่ต้องทรมานมีไหมคะพระอาจารย์ มีนะมีเมื่อท่านรู้แล้วท่านก็มาประพฤติอย่างเข้มงวด นะ เป็นยังไงครับพระอาจารย์ครับ ช่วย ก็เมื่อก่อนไม่รู้เมื่อก่อนเราไม่รู้เราก็เลยไม่ได้สนใจในการปฏิบัติไงแต่เมื่อเราได้ศึกษาปุ๊บก็อ๋อมันต้องมีการฝึกฝนอบรมจิตใจตนก็หันกลับมาฝึกตัวเองเข้มงวดกับตัวเอง กับนมัสการครับครูบาอาจารย์ ขอโอกาสครับ ถ้าเราหาเจ้าหนี้ไม่เจอเราสามารถบวชได้ไหมครับยอดแค่500แต่อยากบวชแบบบริสุทธิ์เพื่อการเจริญในทางธรรมผมควรแก้หรือพิจารณาอย่างไรครับ คือหาเจ้าหนี้มันจะไปใช้หนี้เขา ครับ 500แต่หาเจ้าหนี้ไม่เจอ ครับ ทำยังไงดี เก็บไว้ก่อน บวชก่อนนะ 500คนติดก็ติดนะติดก็ติดเดี๋ยวเรื่องเล็กๆก็ติดเหมือนกันถ้ามันติดแล้วมันไม่มีเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เขาติดก็ติดเก็บไว้ก่อนก็บอกนะประกาศบอกไปเลยนะบอกถ้าใครเป็นเจ้าหนี้ก็มาเอานะไม่เห็นก็ประกาศไปทุกวันนั่นแหละเก็บไว้ให้แล้ว กราบพระอาจารย์ครับเมื่อก่อนเคยปรามาสพระรัตนตรัยตอนนี้ขอขมาเรื่อยๆอาศัยทานศีลภาวนาจิตใจเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆผมจะมีสิทธิ์เข้าถึงธรรมไหมครับพระอาจารย์ มีนะมีประมาทกันไม่ได้เลยนะเราเริ่มขอขมากรรมแสดงว่าเรามีจิตสำนึกแล้ว จิตสำนึกเนี่ยจะเป็นตัวเชื่อมโยงความรู้ให้เข้าถึงกับกระแสของธรรมะนะการที่เรารู้สึกตัวขึ้นมาว่าเราประมาทพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แสดงว่าจิตสำนึกได้ตื่นขึ้นแล้วนั่นเองพระอาจารย์ตะวันครับเวลานั่งสมาธิแล้วเข้าลึกผมสังเกตว่าเวลาใช้ชีวิตประจำวันมันเบื่อหน่ายจิตซึมแต่ถ้าทำสมาธิยังมีสติรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่จิตกลับเป็นปกติใสกว่านั่งสมาธิเข้าลึกๆครับก็ให้เราเห็นอะไรเป็นประโยชน์เราก็เอาสิ่งนั้นทำให้มากเจริญให้มากตรงนั้นเนาะใช่ครับเมื่อเราฝึกไปแล้วครับถ้ามันเกิดเข้าไปลึก
แล้วเราไม่อยากให้มันเข้าลึกเนี่ย เราต้องแก้ยังไงครับอาจารย์ครับ ก็เดิน อิริยาบถหยาบๆเดินรู้สึกตัวนะทำให้กายกับใจมาดูกายทำงานก็ตามดู แบบออกมาสังเกตดูกายนะ ขอพระอาจารย์แนะนำเทคนิควิธีการละสักกายทิฏฐิครับ สักกายทิฏฐิความเห็นว่าตน ความเห็นว่าตนมีตน สักกายทิฏฐิเห็นว่าตัวเองเป็นก็เรียนรู้กายตัวเองนะดูกายตัวเองนะตอนตื่นนอนก็ดูตัวเองในกระจกก่อนก็ได้อย่าเพิ่งล้างหน้า ลืมตาปุ๊บดูเฮ้ยทำไมหน้ามันตลกอย่างนี้วะ เดี๋ยวล้างหน้าแป๊บหนึ่ง ล้างหน้าเสร็จแล้วก็มาดูใหม่นะดูใหม่เสร็จนะบางทีเราอาจจะเห็นบางอย่างเห็นคนก็เหมือนกันก็น้อมมาสอนตัวเอง เห็นคนแก่ก็น้อมมาสอนใจตนเองนะมันจะเป็นความรู้ภายในที่เห็นว่าร่างกายของเราเนี่ยมันเปราะบางนะเต็มไปด้วยของไม่สะอาดนะเรียนรู้เมื่อเรามาสังเกตเรียนรู้ดีๆแล้วก็จะเห็นเล็บต้องตัดต้องขัดผมฟันต้องแปรงร่างกายต้องชำระเนี่ยมันมีของปฏิกูลซึมออกมานะดูดีๆเห็นมันแก่เลยนะดูดีๆดูไปดูมามันแก่ได้ร่างกายเรามันก็ชำรุดทรุดโทรมมันก็แตกสลายขาดหายได้มันก็ตายได้นี่หว่าเมื่อเราเห็นความจริงมันก็เริ่มเห็นว่ากายนี้ไม่ใช่ของที่จะตั้งอยู่ได้ตลอดไปร่างกายเนี่ยเป็นเพียงแค่เครื่องอาศัยนะกราบเรียนถามพระอาจารย์ครับ ผมนั่งสมาธิแล้วจิตนิ่งผมรู้สึกว่าผมหลงไปกลัวสิ่งภายนอกที่จริงแล้วใจเราเองน่ากลัวที่สุดเพราะมันหลอกเรามาหลายภพหลายชาติแล้วผมเข้าไปสู่สภาวะอะไรครับถึงได้เห็นแบบนั้นครับความรู้สึกตัวหรือเรียกว่ามีสตินั่นเองนะเห็นอารมณ์รู้สึกตัวเห็นเงาสะท้อนนะกราบพระอาจารย์ค่ะหากจะออกจากความกลัวความยึดควรทำแบบไหนคะบางครั้งเมื่อมีเวทนาเกิดก็กลัวตายแต่บางครั้งนึกถึงความตายก็มีความสุขอย่างบอกไม่ถูกแต่บางทีก็กลับมากลัวตายอีกค่ะเรียนรู้ไปนะเรียนรู้ไปกระผมเคยได้ยินการเข้าไปสู่สภาวะอสัญญีถ้าผู้ปฏิบัติตกเข้าไปจะเป็นอันตรายไหมครับเพราะเราไปได้ยินนี่แหละมันก็เลยเซ็งเลยนะเพราะเราไปได้ยินนี่แหละนะ ถ้าเราทำวันนี้ดีแล้วมันก็ดีวันนี้นะไม่ต้องไปคาดคะเนไม่ต้องไปกังวลนะขนาดหลับตาว่าจะฝันเห็นพระพุทธเจ้าเนี่ยพระพุทธเจ้าฝันเห็นพระพุทธเจ้ามันยังไปไม่ได้เลย นะต้องบาลานซ์ความรู้สึกตัวเองไว้คือปฏิบัติไปเรื่อยๆรู้สึกตัวรู้จักว่าอะไรเป็นประโยชน์อะไรเป็นโทษนะ ขนาดตั้งใจจะฝันดีๆสักหน่อยเอ้ยวันนี้
อยากฝันเห็นปู่ที่ตายไปเหลือเกินอย่างเงี้ยท่านอยู่ไหนนะเล็งไปไม่เคยเห็นขนาดตั้งใจนั่นน่ะ พระอาจารย์ครับคฤหัสถ์ที่บรรลุธรรมแล้วนะครับ ถ้าไม่บวชภายใน7 วันเนี่ย จะตายจริงไหมครับ ไม่ตายเอาโทษที่ไหนมาตาย ไม่ตายถ้าไม่หมดอายุไขไม่ได้เกี่ยวกันกับการบรรลุธรรมเลย เว้นแต่เป็นกรรมของท่านเป็นวิบากของท่านใจท่านจะน้อมไปทางการบวชน้องกลับถามพระอาจารย์ครับ นั่งสมาธิแล้วหลับหายไปตื่นมาก็ยังนั่งอยู่ ใครเป็นไหมครับ ยังไงนะ เขาบอกว่าเขานั่งสมาธิครับ แล้วเขาหลับหายไปครับ แล้วเขาถามว่ามีใครเป็นไหมครับ มีใครเคยเป็นไหมครับ ก็น่าจะมีอยู่นะ เราก็เป็นนั่งหลับน้ำลายเกือบยืดแล้ว รู้สึกตัวก่อนนะ ถ้าเรานั่งหลับ มันยังดีกว่าที่ไม่ปฏิบัติไหมครับพระอาจารย์ครับ ใช่ใช่น่าโง่พวกพระพุทธเจ้าก็เอ็นดูนะนั่งโง่ง่วงอยู่กลางป่าท่านก็เอ็นดู คือแบบพยายามขนขวายในการฝึกตัวเองอะคนนั่งหลับได้นี่เก่งนะลูกศิษย์เราหลายคนเก่งนะนั่งปุ๊บกำลังพูดอยู่กล อะไรวะ กำลังพูดอยู่ด้วยกันนั่งปุ๊บหลับตาก้นเฉยเลยอะไรวะโอ้ล้ำลึกมากนั่งอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละก้นให้กันฟัง กราบนมัสการค่ะ เห็นความคิดเกิดดับ บางทีก็ไม่มีความคิด มีแต่ความไม่เที่ยง แต่ไม่รู้สึกว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่ไม่เที่ยงอยู่ มันคืออะไรคะ ต้องค้นด้วยตัวเองนะบางสิ่งมันเป็นเงื่อนบางเงื่อนเนี่ยมันจะตอบให้กันทั้งหมดไม่ได้นะเราต้องบ่มไว้จนเกิดมันความประจักษ์ขึ้นมาที่ตัวเองเมื่อประจักษ์แล้ว เดี๋ยวเราจะมาตอกย้ำด้วยการได้ยินได้ฟังจากครูบาอาจารย์อีกชั้นหนึ่งแต่เราจะบ่มมานานแล้วล่ะไอ้เครื่องเนี่ยว่าติดอยู่มานานมากเลยแต่พอประจักษ์ปุ๊บดีๆครูบาอาจารย์ก็พูดให้ฟังมันย้ำลงไปทุกอย่างเป็นธรรมเสมอใช่ไหมครับพระอาจารย์ ใช่แล้วนะ อย่างที่ว่าความจริงของความจริงใช่ไหมครับพระอาจารย์ครับ ตัวอย่างมันจริงของมันอย่างนั้นอยู่แล้วน้อมกราบพระอาจารย์เจ้าค่ะ น้อมกราบเรียนถามเจ้าค่ะ ช่วงนี้โยมยังไม่มีโอกาสมาวัด อาศัยปฏิบัติอยู่บ้านกับที่ทำงาน โยมทำงาน หรือแม้แต่เวลาเดินโยมภาวนาในใจตลอด บางทีก็สวดมนต์บ้าง แต่เสียงใจไม่ค่อยจะหยุดอยู่กับคำภาวนาเลยเจ้าค่ะ จะมีเสียงเพลงนั่นเพลงนี่หรือเสียงคุยกันอยู่ในใจบ้างอยู่หูบ้างแม้แต่เวลาสวดมนต์ก็มี
เป็นคลื่นที่ไม่เคยหยุดเลย เจ้าค่ะ โยมใคร่น้อมกราบเรียนถามพระอาจารย์ควรวางใจเช่นไร บ้างบางครั้งจนเหนื่อย เสียงข้างในไม่หยุดเจ้าค่ะ ให้มาโฟกัสที่ลมหายใจเนาะถ้าเกิดว่าลมหายใจไม่อยู่ให้ออกมาเดินเปลี่ยนอิริยาบถให้เอาความรู้สึกตัวของกายเนี่ยเป็นเครื่องระลึกนะอย่าไปคุยกับมันนะเดี๋ยวจะพูดคนเดียว นั่งคุยกับเจ้าของนั่งคุยกับเจ้าของผู้เดียว อาจารย์ครับ55 นาทีครับอาจารย์ครับ โอเค ขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันเนาะจนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้ โดยทั่วหน้ากันทุกท่าน ทุกคนเทิน สาธุ